ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ KCDS นะครับวันนี้เราจะมาถ่ายการยิงปืนนะฮะใส่กระดาษนี่นะฮะซูมหน่อยฮะยิงฮะปืนนะฮะตัดกระสุนฟูลเมทัลแจ็คเก็ตนะฮะปืนอะไรครับปืนก๊อก9/19นะฮะกระสุนฟูลเมทัลแจ็คเก็ตกระสุนแท้นะฮะวงเล็บประชดนะโอเคพร้อมแล้วไปยิงกันนะเดี๋ยวไปยิงฮะอย่าเพิ่งยิงฮะคือมันต้องเปิดแฟลชนะฮะเปิดแฟลชยังวะเปิดแล้วเดี๋ยวมันนะเขาว่ามันมองไม่ค่อยเห็นตัวมันมืดอ่ะถ้ามืดต้องมายิงตรงนี้เก่งตรงนี้เนาะใช่โอ้ยเดี๋ยวมันสว่างไปไหมแล้วแต่ปิดแฟลชก็โอเคเดี๋ยวพร้อมนะยังไม่พร้อมครับโอเคพร้อมโดนไหมไม่โดนออกไหมเนี่ยออกเอ้าตรงไหนอ่ะนี่นัดต่อไปนะเดี๋ยวฮะอะไรฮะซ้ายแป๊บนึงฮะขอคนถ่ายกล้องสบายหน่อยพร้อมพร้อมฮะพร้อมยังพร้อมแล้วไม่ออกไม่ออกนั่นเนี่ยออกแน่ดับเบิ้ลชัดเจนนะมาดูฮะ2 ลูกด้วย1 กับ 2ฮะกับ1 กับ 2 1 กับ 2เฮ้ยลูกสุนไปไหนละเอาต่อละเอ๊ะมาฮะมาต่อไปนี่ฮะลูกกระสุนนะถึงกับเข้าไปใต้ตู้นี้เลยนะฮะเป็นรอยบุบนิดนึงใช่ไหมตรงนี้เขายิงเองนะเว้ยหรอตรงนี้ไหมอ่ะตรงเนี้ยจะตรงเนี้ยแต่เขาจำได้ว่ามันพุ่งนะก็ตีว่าตรงนี้ไม่โดนครับโอ้โหดูครับคนชิวซ่าเขายิงฮะเข้ารองเท้าเลยนี่ฮะมาต่อฮะฟูลเมทัลแจ็คเก็ตนะฮะฟูมาเท่าแจ็คเก็ตนะฮะนี่ฮะลูกกระสุนที่คุณชิวซ่ายิงนะจะเป็นฟูเมทัลแจ็คเก็ตสีเขียวนะครับเป็นสีเขียวรุ่นใหม่เป็นฟูเมทัลแจ็คเก็ตรุ่นใหม่นะฮะมีขายรุ่นเดียวกับพี่เต้เลยนะมีขายตามร้านขายของชำนะครับมีขายตามร้านขายของเล่นทั่วไปไม่รู้ว่าต่อแถวตรงนี้แล้วไม่เห็นเลยตรงนี้ไหมอ่ะตรงนี้ไอ้นี่ยิงแล้วตรงนี้มั้งโอ้โหกับสุดกระดาษเลยนะครับเดี๋ยวคราวนี้เขาจะเล็งที่ตรงเป้าเลยไอ้นี่คือเล็งเป้านะโว้เกือบโดนนะตรงนี้ฮะบอสเก็บลูกกระสุนแป๊บดูลูกกระสุนที่ผมมีฮะโว้เฮ้ยคิวมาดูในภาพดิโคตรสวยเลยขนมใช่ไหมนี่มันเหมือนมีไฟกระพริบอ่ะชิจะลองดูจะได้ชุดใหญ่ไฟกระพริบดูชัดๆโอเคมามาต่อเลยฮะดูว่าโอ้ตอนเอาออกมีโคตรสวยอ่ะตรงไหนเนี่ยเป็นรอยนิดนึงแต่ว่ามันอยู่ในสีน้ำเงินมันเลยมองไม่เห็นใช่ในกล้องอะมองไม่เห็น
นี่ชิวนะดูนะพอเขาเอาออก มาวัน ดู พา อา ยุ ยุ เล เลย ย เปิดไม่ออกสีน้ำเงินถึงแล้ว โอ้โหเข้ากางเกงผมเลยฮะ สีแดงนะ สีแดงเลยเหรอเดี๋ยว มันกระเด็นผ่านเขาไม่ได้เปลี่ยนนี่ฮะเดี๋ยวเราจะมาดูนะฮะภาพกระสุนเมื่อกี้ยิงผมยิงไปใช่ไหมฮะกระสุนสะท้อนกลับมาเย็นมาดูเอาที่ผมยิงนะฮะไม่ยิงเลยเนี่ย มาดูทั้งหมดนะฮะว่าคุณยิงไปตรงไหนบ้าง เฮ้ยยังไม่หมดเอาหมดแล้วโอเค มา มีตรงนี้ ตรงนี้ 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 ตรงนี้ฮะด้วยตรงนี้ ตรงนี้ฮะ แล้วจุดที่แม่นที่สุดครับ ตรงนี้ฮะมันเข้ามานิดนึง ส่วนตรงนี้ไม่เข้าเท่าไหร่โอเคนะฮะ คลิปนี้ขอจบไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามชมคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สกินเทม คืออะไรว่าสกินเทไหม เฮ้มาทำคลิปรีวิวปืนไหม ทำคลิปรีวิวปืน